แอนิเมชันสุดประทับใจที่ทุกคนรอคอยประทับใจแต่ว่าถ้าใครจิตใจบอบบางนี่แนะนำเตรียมทิชชู่มาหน่อยนะครับผม หลายเสียงยืนยันแอนิเมชันคุณภาพมาโกโตะชินไคเอาอีกแล้วฮะรักมากๆครับเป็นผู้กำกับคนนี้การันตีได้เลยว่าเป็นหนังที่ดีมากเขาเก่งมากในการทำพวกฉากวัยรุ่นรักกันน่ะพลังความรักของวัยรุ่นอะไรเงี้ยคือเขาเข้าใจวัยรุ่นไงแล้วแบบทำแล้วมันสุดผลงานจากมาโกโตะชินไคผู้กำกับยูเนมหลับตาฝันถึงชื่อเธอถ้าเกิดจำเรื่องโยเนมได้เรื่องนี้เนี่ยน่าจะทำให้คุณดูรู้สึกชื่นชอบผูกพันกับตัวละครได้มากขึ้นภาพทุกภาพสุดประทับใจภาพนี่มันสวยกว่าดิสนีย์อีกด้วยรายละเอียดต่างๆเม็ดฝนอะไรอย่างเงี้ยงดงามมากรับรองว่ามีความสุขแล้วก็อาจจะมีน้ำตากับหนังเรื่องนี้แน่นอนครับที่สำคัญก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยถ้าเกิดว่าใครรอดูได้เห็นแน่นอนเลยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนมาดูนะคะ Weathering with You ฤดูฝันฉันมีเธอวันนี้ในโรงภาพยนตร์